สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงบ้าง สวัสดีผู้ชมทั้ง 2.1K นะครับจริงมันก็มืดอยู่เนี่ย สวัสดีครับทุกคนปีใหม่ทุกคนไปไหนกันมาไหนทุกคนเล่าให้ฟังสิกล้องจะนั่งเงียบๆฟังทุกคนพูด รอเล่นนะมาคือเมื่อกี้กล้องไปด้านมากล้องไปเปิดรูปในโทรศัพท์มากล้องเคยแบบมีรูปถ่ายกับน้าสนนะตอนกล้องอายุแบบตอนกล้องน่าจะอยู่แบบป .5 น้าสนหน้าเหมือนเดิมเป๊ะเลยแบบน้าสนแบบโหรอเหมือนเดิมเป๊ะตั้งแต่กล้องป .5 ป .6 ม .1 ม .2 ม .3 ม .4 ม .5 ม .6 เฮ้ย11 ปีนะส่วนหน้าเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะส่วนโคตรหล่อเล่าทริปญี่ปุ่นหน่อยผมไปเกาหลีครับเราเล่นนะคือกล้องอ่ะไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรล่ะไม่น่าเลยกล้องไปโหมีรถด้วยไม่เอาเฮ้ยคือกล้องไปเกาหลีมาใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าไม่ใช่แต่ว่าสิกล้องมีรูปเยอะมากประมาณแบบคิดว่าประมาณ4-5 เซตได้ที่ยังไม่ได้ลงเยอะมากอะทุกคนแบบต้องทยอยหาวันลงแล้วฮายเล่นสกีเป็นไงบ้างสนุกมากทุกคนเป็นครั้งแรกในชีวิตคือแบบจริงๆอะตอนแรกมีแพลนเล่นสกีแค่วันเดียวเป็นวันสุดท้ายก็คือแบบนอนสกีคือแพลนวันนั้นคือแบบไปเกาะนะแบบว่าจริงๆทัวร์คือแบบคือบ้านกล้องอะไปทัวร์กันเองแบบเหมาทัวร์ไปครับนั่งรถบัส2 คันนั่งรถบัส2 คันจะมีคันเด็กคันผู้ใหญ่เพราะกล้องอยู่คันเด็กแต่ว่ากล้องเป็นเด็กโตแล้วไงเป็นแบบแก๊งเด็กโตกล้องเป็นคนที่6ของบ้านครับผมจาก28 คนนั่นแหละก็เป็นคนที่6ก็เลยแบบถือว่าเป็นเด็กโตก็แบบนั่งอยู่หลังรถแล้วก็หลับตลอดทางคือแบบคือพอมันเป็นทัวร์ใช่ไหมทุกคนแล้วแบบพอผู้ใหญ่เยอะแล้วแบบเขาชอบจัดทัวร์แบบ6-7-8อะเช้ามาก6-7-8อะทรมานที่สุดในชีวิตเกลไม่ได้ไปด้วยครับจริงๆรอบนี้ยังไปกันไม่ครบนะมีอีกประมาณแบบคิดว่าประมาณเกือบ10 คนได้ที่ไม่ได้ไปอ่ะเกลอ่านหนังสือสอบไงเพราะเกลจะสอบปีนี้เกลสอบเข้าน้องก็เลยอ่านหนังสือสอบแต่ตอนที่ปีกล้องที่กล้องอ่านหนังสือสอบอ่ะกล้องก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะเพราะว่าตอนปีที่กล้องอ่านหนังสือสอบเหมือนที่บ้านกล้องอ่ะไปบ้านกล้องจะไปเชียงใหม่กันปีนั้นหรือเชียงรายหรือน่านหรือแม่สอดจำไม่ได้แต่ว่ากล้องอ่ะไม่ได้ไปเพราะกล้องแบบอ่านหนังสือสอบเข้าอยู่ตอนนั้นแบบจริงจังไงเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนจริงจังครับถึงไหนแล้วนะอ๋อจริงๆอาจจะเล่นสกีแค่วันเดียวเล่นแค่วันกลับไปนอนสกีรีสอร์ทใช่ไหมทุกคนแล้วก็ตื่นเช้ามาก็จะเล่นสกีตั้งแต่9 โมงจนถึงแบบบ่าย 3แล้วก็ไปสนามบินเลยตอนแรกจะเป็นแพลนอย่างนั้นแต่ว่าแบบก็ไปคุยกับแบบผู้ใหญ่มาว่าแบบแพลนวันก่อนหน้านั้นเป็นยังไงบ้างผู้ใหญ่ก็บอกว่าเดี๋ยวมีไปแบบไปเกาะนามิก่อนไปเกาะนาเฮ้ยผู้ใหญ่บอกว่าแบบมีไปเกาะนามิก่อนไปแบบไปเกาะนามิแบบน่าจะแบบไปดูวิวเฉยๆป่ะไปดูวิวถ่ายรูปอะไรอย่างงี้แล้วแบบพวกกล้องที่เป็นแบบรุ่นเด็กๆก็แบบคุยกันว่าแบบเฮ้ยพวกเราเอาไงดีอะพวกเราเอาไงดี
ก็เลยไปต่อรองกับผู้ใหญ่ว่า เดี๋ยวพวกกล้องจะดูแลน้องๆเอง แล้วก็จะไปสกีรีสอร์ทก่อน ผู้ใหญ่ทุกคน ก็ไปเล่นไนท์สกีก่อนครับ แต่คิดว่าแบบใครที่เพิ่งมาฝึกเล่นไนท์สกีดีกว่านะเพราะว่าคนไม่เยอะมันแบบฝึกง่ายแล้วคือกล้องก็ไปฝึกก่อนตอนแรกจะมีโซนที่ฝึกก่อนเป็นแบบทิวทอเรียลใช่ไหมก็ไปฝึกมาคือตอนแรกฝึกมาแค่ท่าพิซซ่าครับทุกคนแบบถ้าแบบมันคือท่าพิซซ่าคือเราจะทำขาให้เป็นตัววีอย่างนี้คือถ้าเราทำขาตรงไปอย่างเงี้ยมันเป็นสโลปนะทุกคนเป็นสโลปอย่างงี้พอเราทำขาตรงลงมาอย่างเงี้ย2 อันมันจะแบบไวมากแต่ถ้าแบบเราแยกขามาอย่างงี้ชึบมันจะแบบมีพื้นที่เยอะขึ้นให้แบบฟิกชันอะทุกคนตามกฎแบบฟิสิกส์เลยคือแบบถ้าสมมติเราไปอย่างเงี้ยมันจะมีฟิกชันเข้ามาแค่ทางตรงทางเดียวใช่ไหมมันก็จะแบบทำให้แบบความเร็วเยอะอยู่แต่ถ้าแบบเรากางขาออกอย่างงี้ฟิกชันก็จะแบบมีพื้นที่เยอะอย่างงี้ฟิกชันพื้นที่เยอะทำให้แบบมันชะลอลงช้าลงแล้วกล้องก็อ่ะถ้าใครนึกไม่ออกนะเดี๋ยวกล้องหาอุปกรณ์มาทำให้นี่อ่ะนี่นะครับเป็นพ่อมดที่มี2 อันนะแต่อีกอันนึงตอนนี้พี่เข้าไปเก็บไว้ไหนคือนี่ทุกคนสมมติอันนี้เป็นรองเท้าสกีนะอันนี้เป็นรองเท้าสกีถ้าสมมติแต่ว่าลานสกีเป็นสโลปอย่างนี้ถ้าสมมติเราลงมาตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าแบบมันก็ต้องลงมาตรงๆนี้แล้วแบบมันก็จะมีฟริกชันที่มันต้านแต่ถ้าสมมติเราลงมาตรงๆเนี่ยมันจะต้านแค่ฝั่งนี้ไงทุกคนนึกออกไหมมันจะต้านแค่พื้นที่หน้าตัดนี้ตรงนี้ที่มันแบบอยู่ตรงพื้นที่หน้าตัดตรงนี้เลยต้านแค่นี้ชื้อมันก็จะน้อยมากแต่ถ้าเราลงสกีมาอย่างนี้แต่เราบิดนิดนึงแล้วลงมาอย่างนี้ชื้อมันก็จะแบบมีแรงต้านทั้งแถบนี้เลยนี่มันจะทำให้แบบว่าเรียกได้ว่ามันช้าลงแล้วตอนแรกฝึกมาแค่ท่าเดียวฝึกมาแค่ท่านี้ก็ลงมาอย่างนี้ลงมาอย่างนี้ต้องเป็นทูทอเรียลก็คือเอ้ยสบายแล้วแบบคือกล้องกับญาติกล้องอีกคนนึงเป็นแบบ2 คนที่แบบเรียนรู้ได้ไวที่สุดตอนนั้นนะครับเพราะว่ากล้องอาจจะมีพื้นฐานจากการแบบเล่นไอสเก็ตมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยแบบตรงนี้ก็แบบยังเล่นเป็นอยู่แล้วพอแบบเล่นอันนี้กับพอแบบฟึบลองเล่นแบบทูทอเรียลประมาณ1 ชั่วโมงก็แบบเฮ้ยเซียนแล้วไปเราไปข้ามสเต็ปกันเลยดีกว่าไปมันจะเป็นแบบ beginner เป็นโซนที่แบบเขาเรียกว่า beginner คือแบบมันจะยากขึ้นไปมันจะสูงขึ้นแบบสมมติถ้าจากทูทอเรียลจะเป็นแค่อย่างนี้นี่เป็นพื้นมาแค่นี้ชุบ beginner จะแบบอย่างนี้จะมีความชันขึ้นก็ไปเลยต้องขึ้นกระเช้าขึ้นไปแมวขึ้นกระเช้าไปปุ๊บแล้วก็ลงมากับญาติก็จะมีคนที่แบบเล่นเป็นอยู่แล้วที่แบบพวกเฮียปิกอะไรเนี่ยเฮียปิกเคยเล่นทุกปีเลยเขาแบบเล่นกันเซียนมากเพราะเฮียปิกแบบโอ้คิดว่าเล่นมาสัก4-5 ปีแล้วเล่นทุกปีด้วยปีละครั้ง2 ครั้งแต่แบบพวกกล้องคือแบบเป็นมือใหม่ไงก็แบบจะมีแบบคนที่เล่นเป็นอยู่แล้วมีแบบ4 คนมี4 คนขึ้นไปกับข้อกล้องแล้วก็มีคนไม่เป็น2 คนก็คือกล้องกับญาติกล้องอีกคนหนึ่งที่เพิ่งเป็นแล้วฝึกมาแค่ท่าพิซซ่าไงทุกคนฝึกมาแค่ท่านี้ที่มันแบบท่ามันหยุดได้ตอนนั้นที่สโลปแค่นี้หยุดได้ไปเลยก็ขึ้นไปปุ๊บฟู่ลงมาคือตอนแรกมันก็แบบว่าคือตรงนู้นพิซซ่ามันอยู่ใช่ไหมมันเบรกอยู่แต่พอขึ้นมาสูงขึ้นพิซซ่ามันเอาไม่อยู่เว้ยทุกคนมันเอาไม่อยู่มันเร็วมากคือแบบแต่จริงๆการเล่นสกีคือแบบมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับสมมติอันนี้คือแบบเป็นสโลปอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นี่การเล่นสกีคือแบบเราต้องแบบฟู่อย่างนี้นี่ค่อยๆไต่ลงมาพอถ้าแบบเราตรงมาอย่างเงี้ยมันจะเร็วมากถ้าเราเฉียงออกข้างมันจะแบบช่วยลดความเร็วได้เล่นอย่างนี้การเล่นสกีต้องเล่นอย่างนี้แต่พวกกล้องตอนแรกเล่นไม่เป็นไม่รู้ท่านี้รู้แค่แบบว่าพิซซ่าลงมาจะช่วยชะลอก็ตอนแรกมาแค่นี้สักแป๊บหนึ่งพิซซ่ามันเอาไม่อยู่คือคนปกติถ้าจะลงมาประมาณแบบ2 นาทีอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเป็นโซนแบบโซน beginner ลง2 นาทีกล้องกับญาติกล้องคนนั้นให้เลย20 วิถึงพื้นเลยเร็วมากน่ากลัวมากลงมาเงี้ยวู้แซงทุกคนนั่นแหละก็ตอนแรกยังได้ไม่เป็นประมาณ3 รอบจนรอบที่4ก็แบบค่อยแบบซิกแซกเป็นแล้วเขาเรียกว่าตัว S เป็นตัว S นี่ถ้าเบอร์เกอร์มีไหมคะไม่มีครับมีแค่พิซซ่าดีทุกคนคือจริงอยากเริ่มดูแฮร์รี่พอตเตอร์นะอีกรอบหนึ่งเพราะกล้องตอนเด็กดูไปประมาณแบบคิดว่า5 รอบได้ครบทุกภาคเลยนะ
แฮปปี้นิว e ย r นะครับทุกคนขอให้ทุกคนแบบว่า โชคดีกับปีใหม่นี้นะครับโอ้โหฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยมองไม่เห็นนะถ้าไม่มีท่าอื่นมีแค่สปาเกตตี้สปาเกตตี้อะไรเมื่อกี้อ่านสปาเกตตี้แล้วพูดสปาเกตตี้เลยมีแค่ท่าพิซซ่าท่าเดียวไปมากี่วันใช่ไหมครับคือจริงๆอ่ะแบบว่าทุกแบบมันจะมีหลายๆบ้านใช่ไหมทุกคนแต่ว่าแต่ละบ้านก็แบบไปไม่ตรงกันเหมือนกันเพราะว่าบางคนก็อยากไปเล่นสกีกันก่อนไงแบบบ้านเฮียปิ๊กเนี่ยเฮียปิ๊กไปตั้งแต่เฮียปิ๊กเป็นตั้ง28อ่ะทุกคนเฮียปิ๊กเป็นตั้ง28 29 30 31 1 2 3 4เฮียปิ๊กอยู่8วันอ่ะนานมากกล้องบิน30ใช่ไหม30 1 2 3 4 5เฮ้ยเกิน30 1 2 3 4กล้องไป5วันเองส่งจุ๊บหน่อยเหรอนี่ก็อยากเป็นใครในวันพีซก็อยากเป็นใครในวันพีซอยากเป็นโซโลเขาเท่ดีนะโอ้โหแต่แปลกใจมากทุกคนเมื่อวานอะคือผมไปเรียนใช่ไหมเจอไอ้ภูโอ้โหเป็นแบบเรื่องที่แบบว่าน่าแปลกใจมากปกติไม่ค่อยเจอแต่วันนี้ไม่เจอแล้ววันนี้เจอเพื่อนภูแต่ไม่เจอภูใช่กล้องอ่ะเจอภูคนแรกเลยเพราะว่าแบบกล้องอ่ะนั่งกินข้าวอยู่โรงอาหารใช่ไหมแต่ว่าเหมือนข้างในอ่ะที่มันเต็มเพราะว่าคือผมให้เลยนะจุฬาวิศวะจุฬาเนี่ยช่วงแบบเปิดเทอมแรกๆอ่ะอาทิตย์แรกโอ้โหคนเยอะมากน่าจะแบบมาเซอร์เวย์ก่อนว่าวิชาไหนต้องเข้าวิชาไหนไม่เข้าอาทิตย์แรกคนเยอะมากแบบแน่นโรงอาหารเลยแต่แบบพอผ่านอาทิตย์นึงไปคนจะเริ่มน้อยแหละผมแบบพิสูจน์มาแล้วจากประสบการณ์ตรงนั่นแหละผมก็แบบนั่งอยู่ข้างนอกใช่ไหมนั่งอยู่แบบริมทางเดินแบบโอ้นอกโรงอาหารอะแล้วก็แบบมีคนหนึ่งอยู่ดีก็แบบเดินลงมาไม่แน่ใจว่าจำไม่ได้ว่ามันไม่แน่ใจว่าภูเนี่ยเดินลงมาจากวินมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าหรือว่าเดินตรงมาไม่แน่ใจแบบหันไปแล้วแบบเอ้าโอ้โหหน้าคุ้นๆใส่เสื้อตินด้วยก็เลยไอ้ภูนี่เองก็เลยแบบเดินเข้ามาทักแล้วไอ้ภูก็บอกว่ายังลงทะเบียนเรียนไม่ติดเลยขอไปลงทะเบียนเรียนก่อนไปเลยขอกินข้าวก่อนหิวนี่แล้วก็แบบทางนี้จะได้พูดเสียงดังขึ้นเพราะว่าแบบเอาบัสทำเยอะไหมเทอมนี้ไม่เยอะนะครับก็เรียนแค่4 วิชาเองเทอมเนี้ยใช่แค่4 วิชาเองซินจ้าสวัสดีครับเฮลโลนี่ฮาวนะทุกคน Good morning ฮะวันเด็กพี่ได้ไปไหนวันเด็กวันที่เท่าไหร่ครับผมจำไม่ได้ด้วยอ่ะดิวันเด็กอะหรอปกติวันเด็กเขาไปไหนกันด้วยเหรอปกติก็ไม่ได้ไปไหนเลยวันเด็กอะวันเด็กจำได้แค่ว่าวันเด็กตอนอยู่กรุงเทพคริสเตียนเขามีให้นะโอ้ยขอบคุณครับพีทริตเติ้ลวันเด็กเหรอคือก็จำได้แค่ว่าตอนกล้องแบบเด็กๆอะโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนมีจัดงานวันเด็กให้แล้วก็แบบมีแบบเครื่องเล่นของเล่นกล้องซื้อรถบังคับมาตอนเด็กๆถ้าก็จำไม่ผิดนะน้องกล้องมานานยังคะประมาณสักโอ้นานแล้วครับอะไรนะอ่านไม่ออกอ่านไม่ทันเลยถ้าไปโอเพนเฮาส์จุฬาปีนี้พี่จะอยู่ไหมโอ้โหปี4แล้วนะอาจจะไม่อยู่แล้วนะสิคือปีที่แล้วอ่ะเป็นปีแรกที่ตั้งใจจะไปเลยนะทุกคนปีที่แล้วเป็นแบบคือแบบปกติอะเราจะไม่ว่างไงวันที่เขาแบบก็มีอาจารย์ก็ชวนไปแหละแต่บอกไอ้กล้องมาไหมแต่ว่าปีละปีล่าสุดอะว่างไปปีที่แล้วก็ไปแต่
แต่วันที่ไปอ่ะแผ่นดินไหวพอดีเลยโอเพนเฮาส์อ่ะแล้วแบบกล้องก็แบบยืนคุมน้องอยู่อย่างนี้ยืนพิงกระจกอยู่ยืนพิงประตูอยู่แบบกำลังเมอเลยแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันสั่นๆนะเนี่ยมันสั่นๆตอนแรกคิดว่าโอ้ใส่เบียนหัวแน่เลยสักแป๊บหันไปมองโปรเจคเตอร์สั่นเริ่มไม่ใช่แล้วก็เลยเปิดประตูไปดูเปิดสไลด์ประตูฟึบออกไปรู้สึกแบบเห็นเหมือนตึกมันจะมีตึกหนึ่งอะครับตรงตึกเขาเรียกว่าตึก3มันแบบสั่นเอียงก็เลยบอกพี่ว่าทุกคนไม่ใช่แล้วแป๊บนึงเขาก็ประกาศว่าแบบว่าให้ทุกเด็กทุกคนที่อยู่ในใครอยู่ในตึกขอให้ออกจากตึกก็แบบทยอยเอาน้องลงจากตึกกันคือแบบเพิ่งมาถึงแค่10 นาทีเองนะแผ่นดินไหวเลยตอนนั้นนะกล้องอายุเท่าไหร่เหรอครับกล้องเพิ่ง22นะทุกคน22แล้วโตแล้วอ่านไม่ทันนะเนี่ยอ่านไม่ทันนะพยายามโฟกัสอยู่ฝนตกเหรอทำไมฝนตกอ่ะไม่ตกนะไม่น่าตกนะทุกคนงานบอลพี่ก็มีหรือเปล่าปีนี้กล้องยังไม่รู้เลยคือปีที่แล้วอ่ะเกือบได้ถือบอลแล้วแต่ว่าติดงานพอดีเป๊ะก็เลยอดเลยHow to เข้าวิทย์วะหน่อย How to เข้าวิทย์วะหรอก็สู้ๆนะครับตั้งใจเรียนนะตอนสอบอ่ะเข้าใจแหละว่ายากแน่นอนแต่ว่าสู้ๆแหละเพราะว่าเข้ามาเนี่ยเจอยากกว่าเดิมนะทุกคนก็สู้ๆอีกทีหนึ่งนะครับไม่น่ารักแต่งตัวอะไรสวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับทุกคนที่อยู่ที่นี่นะเนื้อหาวิศวะเข้มขนาดไหนครับว่าจริงป่ะทุกคนคือเขาให้เรียนอะไรก็เรียนไปเถอะ ไม่รู้อ่ะก็เข้มข้นขนาดไหนแล้วก็ยากนะทุกคนเอาจริงๆมันยากมากมันเป็นแบบมันไม่ได้ต่อกับมปลายอ่ะทุกคนมันคือเหมือนแบบว่า ขึ้นบันไดมาอย่างเงี้ยสมมติขึ้นบันไดมาใช่ไหมแล้วแบบจริงๆก็ต้องขึ้นบันไดต่อไปแต่วันนี้คือขึ้นลิฟต์เลยขึ้นบันไดมาแล้วเจอลิฟต์ต่อก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบโอ้ช่วงปี 1เป็นช่วงที่แบบว่าปรับตัวค่อนข้างเยอะทุกคนจะแบบว่าแบบเทอม 1คือแบบงงไปหมดเพราะแบบตอนกล้องอยู่คริสเตียนนะกล้องเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วไงทุกคนก็เรียนแบบเรียนแบบเรียนอ่านหนังสือแค่แบบก่อนสอบแบบ1 วันอ่านทุกวิชารวมกันอ่านรวมก็แบบตอนอยู่คริสเตียนก็แบบได้3แบบเกรดแบบ3.7 3.6 3.8ตลอดเวลาก็แบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยก็ปกติก็ทำอย่างนี้นะแต่มาจุฬาก็แบบอ่านก่อนนะทุกคนตอนปี 1อ่ะกล้องก็อ่านแบบเทอม 1นะทุกคนอ่านแบบ1 เดือนก่อนอะแล้วพอกล้องอ่าน1 เดือนก่อนแล้วก็สอบเทอมแรกเกรดออกมาแบบ2.3มั้งตกใจเลยแบบเฮ้ยอะใช่เหรอเนี่ยมันคือเกรดฉันเหรอแบบวิชาก็ถอนไปปี 1อ่ะถอนไปปี 1เทอม 1ถอนไป1 วิชาแคลคูลัส1ครับทุกคนเพราะว่าสอบออกมาได้รู้ไหมทุกคนเต็ม50ก็ได้กี่คะแนนตอนเทอมปี 1เทอม 1คือแบบตอนแรกมันก็คิดว่าแบบเอ้ยก็ทำได้แหละแต่ว่าพอของจริงคือมันเป็นข้อเขียนหมดเลยไงทุกคนสอบครั้งแรกได้คะแนน9 เต็ม 50ถอนเลยทุกคนนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นต้องแบบตั้งใจเรียนละก็เลยมาตั้งใจเรียนละก็
เทอม 2ก็เรียนแคลเทอม 2ใช่เทอม 2กล้องก็เรียนแคล1แทนแล้วก็ปี 2ตอนซัมเมอร์ก็เรียนแคล2แต่ว่าแบบก็ได้นั่นแหละได้4 บวกประมาณนั้นทุกคนอีกแป๊บหนึ่งก็จะไปแล้วนะเว้ยมีหมวกด้วยกล้องเห็นหลานๆยังเห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วมีน้องๆมาเพิ่มในบ้านด้วยแหละเต็มเลย2 คนเนี่ยเฮ้ยเจ๋งอะน่ารักอะตัวอะไรอะกระรอกเหรอเมื่อเช้าก็ไปเรียนตื่นสายทุกคนคือจริงๆอะตั้งไว้8 โมงเมื่อเช้าแบบ9 โมงเรียน9 โมงใช่ไหมทุกคนตื่น8 โมงตั้งนาฬิกาปลุกไว้8 โมงก็คือตื่นมาแล้วหลายรอบหนึ่งแต่กล้องอะตั้งแบบ8 โมง8 โมง 4 นาที8 โมง 6 นาทีคือแบบมันมีกี่อันกล้องก็กดไว้อะกดจนถึง8 โมงครึ่งแต่กล้องคิดว่ากล้องอะน่าจะปิดทั้งหมดตอนแบบมันดังก็มาปิดตื่นมาตอน9 โมง 6 นาทีแต่เรียน9 โมงก็เลยแบบโอ้โหวิ่งเลยวิ่งเข้าห้องน้ำอาบน้ำชับรีบแบบเร็วที่สุดถึงห้องเรียน8 โมงเฮ้ย8 โมงอะไรนะถึงห้องเรียน9 โมง 54 นาทีจะมีแบบเพื่อนกล้องก็ไม่ได้มาแบบมีเหมือนกันเพราะว่าแบบเขาบวชอยู่เป็นพระครับจริงๆอยากไปแบบงานบวชพี่ป๊อปปี้มากอยากไปเต้นจริงๆเทอมนี้ก็ว่ากล้องอาจจะได้เป็นแบบไอดอลด้านการศึกษาสำหรับทุกคนอีกปีหนึ่งเป็นปีสุดท้ายละพอละเพราะเทอมนี้ก็มี1 วิชาที่กล้องเก็บมาตั้งแต่ปี 1ยังไม่ได้เรียนเลยเก็บเอาไว้ในลิ้นชักอะวิชาเนี้ยเก็บไว้นานมากจะลงเทอมที่แล้วแต่ลงไม่ทันลืมลงทะเบียนเรียนแล้วปีที่แล้วเทอมที่แล้วลืมลงทะเบียนเรียนก็คือวิชาฟิ 2ครับผมโคตรยากเลยโคตรยากเป็นเกี่ยวกับไฟฟ้าทั้งหมดเลยเคยเข้าไปเรียนกับอาจารย์แล้วไม่รู้เรื่องเลยก็พูดอะไรก็ไม่รู้ฟังแบบเหมือนไม่ใช่ภาษาคนเลยมันเขาแบบคุยแบบเป็นแบบโหเอ็กซ์เพิร์คุยกันแล้วเราแบบอีอย่างวะอย่างนี้เลยก็เลยแบบโอเคอ่านเองแล้วกันที่แบบบางคาบเข้าไปแล้วแบบว่าเข้าไปแต่ว่าไม่ทราบอะไรเลยก็เลยอ่านเองแทนให้เพื่อนสอนจริงๆเพื่อนสอนดีนะทุกคนเพื่อนเก่งมากจะสอบแล้วอวยพรหน่อยสู้ๆนะครับกับการสอบอันนี้คือสอบอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะน่ารักจังครับผมก็สู้ๆกับการสอบนะครับไม่ว่าจะสอบอะไรก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวตอน40กล้องไปละเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วจะเข้านอนละรอเล่นจะไปดูหนังคือวันนี้อยู่ดีก็อยากดูเว้ยเรื่องนั้น Fast and Furious คือจริงๆมีหนังหลายเรื่องอยากดูมากคือจริงๆที่ผ่านมากล้องมีช่วงหนึ่งติดการ์ตูนเรื่องหนึ่งมากดูชื่อเรื่องว่า Ragnarok ทุกคนมันเพิ่งเข้าแบบเข้าภาคใหม่เพิ่งเข้ามากล้องก็ดูโอ้โหดูแบบมีคืนแรกที่ดูถึงประมาณตี 4ทุกคนก็แบบโอเคไม่ไหวแล้วง่วงก็เลยนอนคือแบบตอนนึงแบบแป๊บเดียวจบคือตอนครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวเอ้ยจบอีกแล้วก็แบบเฮ้ยมันจะหมดแล้วเนี่ยยังไม่มาเพิ่มเลยจะหมดแล้วมีแค่นิดเดียวก็เลยอีกวันหนึ่งก็เลยเอาไปวิ่งกะจะแบบเดินลู่วิ่งเดินชันครึ่งชั่วโมงไม่มีอะไรทำก็เลยเอา iPad ไปนั่งดูด้วยก็ตั้งไว้ปั๊บแล้วก็เดินปกติดู Ragnarok แป๊บเดียวจบเลยแต่ตอนเอาไปเดินลู่วิ่งโอ้โหโคตรนานครึ่งชั่วโมงไม่จบสักทีก็เลยแบบโอเครู้แล้วว่าการวิ่งนี่มันช่างทรมานเหลือเกิน
แต่กล้องชวนหลายๆคนไปวิ่งแบบมาราธอนนะทุกคนก็เห็นแบบคนอื่นวิ่งแล้วแบบอยากวิ่งบ้าง ตอนเช้าอ่ะทุกคนเคยคิดอยากไปวิ่งไหมครับคิดกล้องแบบแค่คิดไว้นะเคยสมัครไปด้วยตอนกล้องอยู่คริสเตียนแต่กรุงเทพคริสเตียนชอบแบบมีให้วิ่งใช่ไหมทุกคน แต่มันชอบเป็นแบบประมาณแบบตี 5อะไรเงี้ยเช้าเกินตื่นไม่ไหวเคยสมัครไปแต่ว่าตื่นไม่ไหวแต่ว่าอันนี้จะเอาใหม่แหละเดี๋ยวรอมีอีเวนท์ที่แบบว่ามีงานวิ่งแล้วกันกล้องจะลองไปวิ่งบ้างวันนี้แบบมีเพื่อนกล้องบอกเฮ้ยไอ้กล้องอากาศดีมากไปวิ่งสวนลุมกันไหมอ๋อมันไม่ได้บอกสวนลุมตอนแรกบอกไปวิ่งกันไหมบอกได้ดิฟิตเนสเหรอบอกไม่สวนลุมดิก็ฟิตเนสก็เย็นเหมือนกันใช่ไหมล่ะทุกคนแถมดูหนังแล้วด้วยโอเคทุกคนก็จะไปนอนแล้วนะทุกคนก็คืนนี้ก็จะมาเสกให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับอวาดาเคดาบรานี่แหละรอเล่นครับก็ good night นะครับทุกคน see you tomorrow นะแล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์นะครับคนดื้อแล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วนะทุกคน3 2 1บ๊ายบาย